ถ้าชอบคลิปวิดีโอของโปโกะฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องโปโกะคราฟต์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ